Style Opinion EP 3แล้วนะครับ Step Up Style Game ยกระดับสไตล์ด้วยความธรรมดาทว่าลุ่มลึก1คือ Back to Basic คือมันเป็นความเบสิกที่ if you know you know ครับมันรับเฉพาะคนรู้ทางจริงๆเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งผ่านการคิดมาอย่างดีแล้วก็มีแค่คนที่รู้จริงเท่านั้นแหละครับถึงจะรู้ว่ามันมีดีอะไร2คือ texture tone on tone ใส่อยู่ในโทนที่มันใกล้กันแต่ texture ต่างกันเนี่ยมันให้อารมณ์ที่ต่างกันมากๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ wear black สูทดำผมชอบมากๆเลยด้วยคนที่ไม่ชอบใส่สีดำเนี่ยแต่ถ้าวันหนึ่งเราเห็นเขาใส่สีดำทั้งตัวแสดงว่าวันนั้นแหละเขาจะรุกคาดมันจริงไหมไม่รู้นะแต่ว่าผมเองเนี่ยโคตรชอบความรู้สึกนั้นเลยครับสวัสดีครับก็ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Style Opinion ตอนนี้ก็ EP 3แล้วนะครับกับประเด็นในวันนี้นะฮะ Step Up Style Game นะครับยกระดับสไตล์ด้วยความธรรมดาทว่าลุ่มลึก EP นี้เนี่ยมันคือการต่อยอดจาก EP ที่แล้วนะฮะที่ผมเนี่ยพูดถึง3หลักคิดในการสร้าง Personal Style ไปใช่ไหมฮะมาวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีก3หลักคิดแหละที่ผมใช้เรียกว่าอะไรเดียยกระดับสไตล์แล้วกันของตัวเองให้มันดูลุ่มลึกขึ้นคือจริงๆหัวใจสำคัญของประเด็นในวันนี้เนี่ยมันคือการสร้างสไตล์โดยใช้ความลุ่มลึกในความธรรมดาครับซึ่งเป็นวิธีคิดที่ผมใช้ตลอดเลยนะก่อนที่จะแต่งตัวออกจากบ้านทุกเช้าเนี่ยก็ขอแบ่งออกเป็น3ข้อแล้วกันนะครับ1คือ back to basic 2คือ wear black แล้วก็สุดท้ายคือtexture นะครับคือมันอาจจะดูย้อนแย้งใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเรากำลังจะยกระดับหรือว่า step up style game แต่ว่าทำไมมา back to basic ล่ะคือไอ้ความเบสิกที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นความเบสิกที่มองผ่านสายตาของคนที่ผ่านความซับซ้อนมาแล้วประมาณหนึ่งเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะฮะคืออย่างตอนที่แต่งตัวไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมจะชอบความหวือหวาอย่างเช่นแบบพวกสูทลายพร้อยสูทสีสวยๆหรือว่าการเห็นแพทเทิร์นแมทแพทเทิร์นแบบลายชนลายเฮ้ยมันเห็นแล้วมันตื่นเต้นว่ะตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะการที่เอาลายมาชนกันแบบนี้ครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะท้อนถึงคือคนที่จะทำอะไรอย่างนี้ได้มันต้องคิดอะแต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ตื่นเต้นมากกว่าการเห็นสูทสีแปลกๆหรือว่าลายชนลายเนี่ยมันคือการเห็นคนคนหนึ่งใส่สูทสีกรมท่าเนาะหรือว่าสีเทาเข้มธรรมดาเลยแต่ว่าทรงของสูทตัวนั้นน่ะเฮ้ยมันโคตรสวยเลยเว้ยมันเป็นทรงที่เส้นสายลายเส้นทั้งหมดของสูทชัดมากเส้นไหล่ชัดเส้นความคอดของเส้นเอวความโค้งของลาเพลเบลลี่คือเห็นลายทั้งหมดแล้วเฮ้ยซิลูเอตมันคลีนมากๆอ่ะเนี่ยสำหรับผมอ่ะนี่แหละคือความอิเลแกนโคตรอิเลแกนเลยคือมันจะไม่ตะโกนโวกเวกด้วยสีสันเนาะแต่ว่ามันคือความสง่างามที่มันกระซิบอะครับแล้วก็มันเป็นการโชว์กึ๋นของสวดทรงอ่ะสวดทรงสัดส่วนทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนซิลูเอตของคนใส่คือสำหรับผมสูตรที่ดีอ่ะเฮ้ยมันเป็นสูตรที่ฟิตติ้งดีอันนี้ไม่เถียงนะแต่ว่าสูตรที่ยอดเยี่ยมมันคือสูตรที่สามารถเปลี่ยนซิลูเอตของคนใส่ไปในซิลูเอตที่เขาต้องการได้อย่างเช่นเฮ้ยการทำให้คนอ้วนดูเพรียวขึ้นการทำให้คนเตี้ยดูสูงขึ้นการทำให้คนหลังค่อมดูสมดุลดูสมาร์ทขึ้นหรือว่าการทำให้คนอกเล็กดูอกผายไหล่พึงขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ครับมันเหมือนเป็นการหล่อรูปทรงของคนขึ้นมาใหม่อ่ะซึ่งการจะทำแบบนี้ได้การจะทำให้เส้นสายของโครงสูตรทั้งหมดเนี่ยมันหล่อซิลูเอตของคนใส่เข้ามาใหม่ได้เนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งเดียวเลยฮะคือ craftsmanship แล้วก็ความเข้าใจใน anatomy แต่นี่แหละมันคือความธรรมดาที่ยากกว่าความหวือหวาทั้งหมดอะแล้วก็มันจะมีแค่คนเข้าใจเท่านั้นแหละถึงจะเห็นมันคือใครที่เคยดูหนังจีนกำลังภายในอะน่าจะเคยได้ยินคำว่าสูงสุดคืนสู่สามัญใช่ไหมครับเมื่อดอกหญ้าเนี่ยมาอยู่ในมือของจอมยุทธที่แก่กล้าวิชาเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นกระบี่ที่ใช้ประหารศัตรูได้อะคือสำหรับผมนั่นแหละคือ back to basic มันคือการกลับไปหารากฐานมันคือการกลับไปหาความเรียบง่ายแต่ว่าความเบสิกที่พูดถึงอย่างที่กล่าวไปครับมันไม่ง่ายนะเพราะว่ามันคือความเรียบง่ายที่มองผ่านสายตาของคนที่ผ่านความซับซ้อนหรือว่าทดลองกับตัวเองมาแล้วประมาณนึงอ่ะมันไม่ใช่ความเรียบง่ายแค่ผิวเผินที่มือใหม่มองอย่างเช่นลุคง่ายๆเลยนะอย่างลุคเชิ้ตขาวบัตเทิลดาวใส่กับยีนสีดำแล้วก็รองเท้าหนังอย่างเงี้ยมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มแต่งตัวใหม่ๆก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็แค่เสื้อเชิ้ตบัตเทิลดาวธรรมดากับยีนสีดำทั่วไปที่ไหนๆก็เหมือนกันแค่นี้มันก็ได้ลุคนี้แล้ว
คือผมไม่เถียงเลยนะฮะมันได้เหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับคนที่ศึกษาการแต่งตัวมาสักพักหนึ่งแล้วผ่านการทดลองกับความชอบของตัวเองมาประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยจะเริ่มเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าดูนั่นมันไม่ใช่บัตเทิลดาวธรรมดาเว้ยดูปกของมันดิปกมันเนี่ยโค้งเป็น S curve ได้รูปมากคือมันจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะแสดงว่าปกเชิ้ตตัวเนี้ยมันต้องไม่มีชั้นอัดมันมีแค่ผ้าเชิ้ตเพียวๆเลยแล้วก็ดูตำแหน่งของการวางกระดุมเล็กๆตรงนั้นการที่มันจะโค้งแบบนี้ได้มันต้องวางตำแหน่งนี้อย่างพอดีมากๆนะครับปกมันถึงจะตั้งแล้วก็มีองศาที่ได้รูปแบบนี้จริงๆแล้วก็ความตั้งของไอ้ปก Button Down เนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละมันอาจจะเป็นปกที่ดูยับหน่อยใช่ไหมครับคล้ายๆกับมันจวนจะล้มมันไม่ได้ตั้งแข็งๆแบบพวกปกเชิ้ตลงแป้งครับแต่นั่นแหละมันคือเสน่ห์ของ Button Down ต้นตำรับเลยนะในทัศนะของผมเนี่ยอย่างถ้าคนที่รู้อีกก็จะดูไปเฮ้ยนั่นมันBrooks Brothersว่ะตัววินเทจ made in USA ด้วยคือเอาจริงๆ made in อะไรสำหรับผมเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกนะครับผมแต่ว่าผมสนใจอย่างหนึ่งว่ามันใช่คุณภาพอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าคือประจวบเหมาะกับว่าปกแบบนี้คือปก Button Down ที่ผมต้องการเนาะแล้วก็คนที่ทำก็มักจะเป็น made in USA รุ่นเก่านั่นแหละครับคือถ้าวันหนึ่งBrooks Brothers made in Malaysia สามารถทำปกแบบนี้ได้อย่างที่ผมต้องการในรุ่นนี้ผมก็ไม่ติดเลยนะครับก็เลือกมาใส่ได้เหมือนกันแต่ทีนี้พอลองเหล่มาดูยีนสีดำเฮ้ยนั่นมัน Levi Superbag เว้ยเฟดดำกำลังสวยเลยคือ Levi เนี่ยเขามียีนดำหลายแบบนะแล้วก็เท่าที่ผมทราบเนี่ยคือไม่ใช่ทุกตัวที่จะเป็นซูเปอร์แบล็กนะครับเพราะว่าผ้ามันก็มีหลายรหัสหลายแบบและหลายคาแรคเตอร์เหมือนกันหรือว่าเนี่ยดูคล้ายๆกับก็รองเท้าหนังธรรมดาใช่ไหมเฮ้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นโลเฟอร์หนังเชลคอร์ดแวนนะซึ่งเป็นหนังบริเวณที่อยู่ตรงสะโพกม้าคนที่อินกับรองเท้าก็จะรู้ดีว่าหนังคอร์ดแวนเนี่ยมันเป็นหนังที่พิเศษขนาดไหนเนาะเมื่อพูดถึงคอร์ดแวนเนี่ยหลายคนก็มักจะนึกถึงอัลเดนหรือไม่ก็Crockett and Jones ซึ่งเป็นแบรนด์ที่หลายคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้คู่นี้เนี่ยมันคือ Yuke10 One Piece Slip On นะครับคือจริงๆผมเคยพูดถึง Yuke10 ไปแล้วนะครับในคลิป9ร้านที่ผมเลือกว่าผมซื้อของที่ไหนซึ่งคู่นี้เนี่ยได้มาจาก Talisman BKK นั่นเองครับก็ขอพูดถึง Yuke10 One Piece Slip On คู่นี้เอาไว้เยอะหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่สะท้อนถึงความเป็น back to basic ในความหมายของผมได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับนั่นคือมันคือความง่ายแต่ลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนอย่างคู่นี้เขาใช้หนังเชลคอร์ดแวนเนาะจากฮอลวีนซึ่งฮอลวีนเนี่ยมันคือที่เดียวกันเลยกับที่ส่งหนังให้อัลเดนแต่ว่ายูเกเทนเนี่ยใช้หนังสี natural จากฮอลวีนเนี่ยครับแล้วก็เขาเอามาลงสีแล้วก็ฟินิชชิ่งด้วยมือด้วยวิธีการของเขานะฮะและด้วยความที่มันเป็นงานมือเนาะมันทำให้สีที่ได้มันเลยมีความขมุกขมัวมีมิติคือแฟนๆของรองเท้าเอ็ดเวิร์ดกรีนเนี่ยให้ลองนึกถึงสีในตระกูลแอนทีคนะครับผมมันจะได้แบบอารมณ์นั้นเลยอย่างที่เห็นคู่นี้เนี่ยคือเป็นโฮลคัตโลเฟอร์นะคือส่วนอัปเปอร์ของรองเท้าเนี่ยครับมันจะเป็นหนังแผ่นเดียวเอามาขึ้นรูปกับหุ่นรองเท้ามันคือความเรียบง่ายที่ทำยากจริงๆแล้วก็ต้องอาศัยความชำนาญมากๆข้อกังวลใจอย่างหนึ่งของคนที่ใช้หนังเชลคอร์โดแวนเนี่ยคือเมื่อโดนฝนเนี่ยครับหนังเชลคอร์โดแวนเนี่ยมันจะเกิดรอยน้ำหรือว่าวอเตอร์สปอตเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคือจะเห็นเป็นดวงๆเลยซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจนะไอรอยวอเตอร์สปอตพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากการคลายตัวของแว็กซ์ในหนังผสมกับน้ำแล้วก็พิกเมนต์ของสีครับซึ่งจริงๆแล้วเราทำให้ไอรอยเนี่ยมันจางไปได้ไม่ยากเลยนะครับผมแต่ว่าหนังเชลเนี่ยมันจะเซนซิทีฟกับน้ำมากๆเนาะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหนังที่มีน้ำมันในตัวอยู่เยอะอยู่แล้วการฟื้นฟูหนังเชลเนี่ยเลยทำได้แต่ว่าโอเคเข้าใจว่าหลายคนก็อาจจะไม่ได้มีความชำนาญหรือว่าไม่อยากที่จะเสียเวลาดังนั้นการฟินิชชิ่งหนังด้วยมือของยูเกเทนเนี่ยครับมันนำให้ปัญหาของพวกวอเตอร์สปอตพวกเนี้ยลดลงทำให้คนเนี่ยกล้าใส่กล้าออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นเนาะซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าไอหนังเชลคอร์ดแวนเนี่ยมันควรจะเป็นหนังที่ใช้งานง่ายสมบุกสมบันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอยหรือว่าพวกร่องรอยน้ำต่างๆเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยคือรองเท้าของทหารสเปนในยุคล่าอาณานิคมเนี่ยเขาก็ใช้หนังเชลคอร์ดแวนกันนะครับดังนั้นมันควรจะใส่ลุยได้เลยอีกอย่างคือหนังเชลคอร์ดแวนเนี่ยมันเป็นหนังที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเงามากๆเนาะเพราะว่าน้ำมันในตัวหนังมันเยอะคือถ้าขัดเป็นเนี่ยมันจะเงาวับเลยครับ
เหมือนแบบ Mirror Shine เลยอะแล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากของหนังเชลคือความแข็งแรงหนังเนี้ยคือเมื่อใส่ไปสักพักหนึ่งนะมันจะไม่เกิดรอยยับเหมือนหนังวัวปกตินะครับแต่ว่ามันจะเกิดรอยที่เป็นคลื่นแทนนะซึ่งไอ้คลื่นนี้เนี่ยเราสามารถเกลี่ยให้มันสมูทได้นะครับโดยใช้เขาเรียกว่า Deer Polishing Bone หรือพูดง่ายๆคือกระดูกกวางนั่นแหละครับผมและผมว่าเราจะสัมผัสถึงความลุ่มลึกในความเรียบง่ายได้เนี่ยก็ตอนที่เรามีโอกาสได้ใส่มันได้ใช้มันจริงๆนี่แหละครับอย่างเช่นตอนที่เราใส่ยีนซูเปอร์แบล็คแล้วถึงได้รู้ตัวว่าเฮ้ยเนื้อผ้าการย้อมสีต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ยีนสีดำธรรมดาเว้ยหรือความรู้สึกของการใส่คู่นี้ก็เหมือนกันนะพื้นของรองเท้าตัวนี้ครับมันเป็น Double Leather Sole มันเป็นพื้นหนัง2ชั้นหนามากอย่างรองเท้าบูทหรือว่าพวกรองเท้าเดอร์บี้หรือรองเท้าที่เป็น walking shoe เขาใช้กันนะครับสำหรับผมรองเท้าคู่นี้มันคือโลเฟอร์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนใส่รองเท้าบูทเวลาเดินนะหนักแน่นแบบนั้นเลยคือใครที่เคยใส่บูทอ่ะจะเข้าใจถึงความหนักแน่นในทุกก้าวที่เดินนะคือเสียงตึบตึบตึบของมันเมื่อแบบกระแทกพื้นนะตรงเนี้ยทีนี้เมื่อเท้าซึ่งเป็นรากฐานของร่างกายเนี่ยรู้สึกมั่นคงแล้วเนี่ยครับมันก็จะปรับโพสเจอร์ของเราใหม่เลยคือเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัวตรงขึ้นเว้ยยืดขึ้นอกผายไหล่พึงมั่นใจมากขึ้นซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่สิ่งของชิ้นหนึ่งจะให้ได้นะครับแต่ถึงแม้ว่าพื้นเนี่ยมันจะหนาแล้วก็แน่นเนาะก็ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าเฮ้ยมันจะเจ็บเท้ามากแน่ๆคือผมต้องบอกก่อนเลยว่ารองเท้าใหม่ทุกคู่นะครับเราจะต้องผ่านกระบวนการ break in ซึ่งก็คือต้องใส่ไปสักพักก่อนจนเท้าของเราเริ่มที่จะคุ้นกับมันถึงจะใส่ได้สบายบ้างก็ว่าจนกว่าเท้าของเราเนี่ยครับมันจะได้ไปประทับฟุตปรินท์หรือว่ารอยเท้าเนี่ยลงบนอินโซลของรองเท้าคู่นั้นซะก่อนนะซึ่งสิ่งที่รู้สึกต่างมากเลยคืออินโซลของรองเท้าคู่เนี่ยครับมันแห้งมากมันแห้งเลยสำหรับผมมันแห้งให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเวลาเราสัมผัสเปเปอร์มาเช่เลยแต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นหนังนะคือมันแห้งขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ามันออกแบบมาให้ใส่เท้าเปล่าได้ครับคือเหมือนคิดมาแล้วว่าเฮ้ยเมื่อความร้อนแล้วก็น้ำมันจากเท้าเนี่ยลงไปที่อินโซลเนี่ยครับมันจะยังให้ความรู้สึกสะอาดเพราะว่ามันแห้งใช่ไหมใส่ง่ายเมื่อมันชวนให้ใส่ก็ทำให้เราใส่ได้บ่อยแล้วก็ break in ได้เร็วขึ้นนะครับประกอบกับ last ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยคือเขาพัฒนามาจาก last ของรองเท้าที่ใช้ทางการแพทย์ในยุคเก่านะคือทรงมันกระชับแต่ข้างในเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันยังมีพื้นที่ให้เท้าเนี่ยยังพอจะขยับได้อยู่แล้วก็มี arch support ที่หนาเนาะรับกับองศาเท้าของผมมากๆนะอีกอย่างคือคู่ที่จำหน่ายที่ Talisman เนี่ยครับเขาปรับ last ให้มันเข้ากับคนไทยแล้วนะคือมันจะต่างจาก last ที่ขายอยู่หน้าเว็บของ Yukiten ทั่วไปมันทำให้เราใส่ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับอีกหนึ่งดีเทลนะที่สะท้อนความลึกในความเรียบง่ายได้ดีมากเลยเนี่ยคือหมุดที่ตอกพื้นรองเท้าของรองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาใช้ไม้เปลือกมะนาวนะครับผมคือไม้เปลือกมะนาวเนี่ยมันเป็นวัสดุที่นิ่มเนาะแต่ว่ามันจะบานตัวออกเมื่ออบรองเท้าเสร็จมันจะแน่นความหนาแน่นความแข็งแรงเนี่ยคือมันแน่นอนคือดีเทลแล้วก็เทคนิคทั้งหมดในการทำรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันประณีตมากๆนะครับรุ่นนี้ของยูกิเทนเนี่ย made in Mexico นะคือเนี่ยมันคือข้อพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับผมเนี่ยว่า made in อะไรมันไม่ใช่สาระสำคัญหรอกเพราะว่าคุณภาพครับมันอยู่ที่ช่างมันอยู่ที่ฝีมือของช่างทางยูกิเทนเนี่ยเขาไปเจอช่างฝีมือที่ทำรองเท้าเทคนิคนี้เนี่ยให้กับทหารอาร์เจนตินามาก่อนเนาะก็เลยเอามาต่อยอดในเชิงโครงสร้างนะครับแล้วก็เนี่ยมันคือคุณภาพที่ตอบโจทย์กับผมพอดีคือโอเคก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่รองเท้าหนังคู่แรกๆสำหรับใครหลายคนเนาะแต่ว่าอย่างสำหรับผมเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อของบ่อยซื้อทีนึงก็เหมือนเราจะลงทุนกับมันแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยเนี่ยผมก็อยากได้รองเท้าที่มันเฉพาะทางมากขึ้นนะครับหนังเชลคอร์ดแวนอย่างคู่นี้พื้นแน่นๆที่เป็นดับเบิลเลเทอร์โซแข็งแรงจริงๆแล้วก็ใส่แล้วเดินได้จริงๆใส่แคชชวลก็ได้ฟอร์มอลก็ได้คือผมว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ผมมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือมันดูเบสิกมากๆมากแบบแทบจะไม่มีสีสันหรือว่าลวดลายอะไรที่มาเรียกร้องความสนใจเลยมันมีแค่ craftsmanship ล้วนๆเลยครับที่แสดงออกผ่านสวดทรงของมันคือมันเป็นความเบสิกที่ if you know you know ครับคือมันรับเฉพาะคนรู้ทางจริงๆมันมีแค่คนที่รู้จักแล้วก็เข้าใจจริงๆเท่านั้นถึงจะรู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงของมันคืออะไรและด้วยความที่มันเรียบง่ายแบบนี้นะครับคือมันเลยกลายเป็นของที่ไม่มีเพศ
ผู้หญิงก็ใส่ได้ครับสวยด้วยเมื่อความแข็งแกร่งเนาะของโครงสร้างรองเท้าแบบมิลิเทอรี่เนี่ยมาเจอกับความอ่อนช้อยของความเป็นหญิงเฮ้ยผมว่ามันเป็นความขัดแย้งที่เซ็กซี่แล้วก็ชวนมองมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจรองเท้า Yuki-ten One Piece Slip On คู่นี้นะฮะก็ลองไปดูกันได้ที่ Talisman BKK ได้เลยนะครับไอที่เอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นสี Color 8กับ Navy เนาะอยากได้สีไหนเพิ่มก็ลองเข้าไปสอบถามกับทางร้านได้เลยนะฮะคือที่พูดมาซะยาวเลยเนี่ยนั่นแหละครับคือ back to basic ในความหมายของผมนะเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งผ่านการคิดมาอย่างดีแล้วก็มีแค่คนที่รู้จริงเท่านั้นแหละครับถึงจะรู้ว่ามันมีดีอะไรคือส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีดำมากนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คุ้นเคยกับมันดีแหละแต่ว่าผมเองเนี่ยเริ่มจะห่างเหินกับสีดำก็ตอนที่มาทำงานเป็นพนักงานขายให้คำปรึกษาเรื่องการเลือกผ้าตัดสูตรนี่แหละครับดังนั้นผมจะขอพูดถึงทัศนะที่มีต่อสีดำในมุมมองของคนที่เคยทำงานในแวดวงของคลาสสิกเมนส์แวร์มาก่อนแล้วกันนะฮะคือหนึ่งในคำถามยอดฮิตเลยสำหรับคนที่อยากจะได้สูตรตัวแรกตัวเลยเนี่ยคือเขาอยากได้สูตรที่ใส่ไปงานแต่งก็ได้แล้วก็ใส่ไปงานศพได้ด้วยเว้ยคือกะว่าตัวเดียวจบทุกงานดังนั้นตอนที่ผมสวมหมวกเป็นพนักงานขายเนี่ยผมก็เลือกตอบเข้าไปเขาว่าก็ไม่มีครับคืออาจจะต้องเลือกเอาสักอย่างแต่ว่าถ้าถามว่าจริงๆแล้วจะเอาจริงๆเลยเนี่ยมันทำได้ไหมเฮ้ยมันทำได้สิครับแต่ว่าที่บอกปัดไปเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้ามาในโลกของการใส่สูทผูกไทเนี่ยผมว่าสูทดำเนี่ยมันเป็นสูทที่แฮนเดิลได้ยากอันนี้คือทัศนะส่วนตัวนะคืออย่างน้อยในบริบทที่ผมเติบโตขึ้นมาเนี่ยครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันชวนให้นึกถึงบางอาชีพอย่างเช่นบอดี้การ์ดหรือว่ามันชวนให้นึกถึงบางบริบทอย่างเช่นงานราชการหรือไม่ก็งานศพไปเลยคือถ้าทำสไตลิ่งไม่ดีหรือว่าคาแรคเตอร์ไม่ชัดเจนพอเนี่ยเราอาจจะเอาไม่อยู่มันเป็นสูตรที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ใส่ยากดังนั้นผมจึงแนะนำมือใหม่นะครับที่อยากจะได้สูตรใส่ไปงานแต่งเนี่ยว่าเฮ้ยควรจะเป็นสีกรมท่าหรือว่าถ้าอยากได้สูตรในโทนที่มันเป็นสีดำจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่สีเทาเข้มชาโคลไปเลยดีกว่าคือแม้ว่ามันอาจจะเข้มมากจนเกือบจะดำเลยก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นสีเทาอยู่นะดังนั้นมันจะง่ายกว่ามากๆจริงๆนะครับในการแมทชิ่งกับสีของเชิ้ตกับเนคไทเนาะรวมถึงอารมณ์ที่มันส่งไปถึงผู้พบเห็นเนี่ยมันก็ต่างไปจากสูตรสีดำจริงๆด้วยสูตรดำไปงานศพเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับทำได้แล้วก็สำหรับผมว่าควรทำด้วยนะในบริบทปัจจุบันคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยในสังคมที่เขารู้กันนะครับเราจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าแขนทุกมันคือปลอกแขนที่ใส่ไว้ทุกดังนั้นคนเมื่อก่อนก็อาจจะใส่สูทสีสุภาพแล้วก็ติดปลอกแขนเนี้ยครับก็เป็นอันรู้กันว่าเฮ้ยเรามาไว้ทุกให้เกียรติกับผู้ตายเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายที่หลายสังคมอาจจะไม่ค่อยเก็ตสิ่งนี้เท่าไหร่ดังนั้นถ้าเกิดจะเลือกใส่เนี่ยก็ขอให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าจะพูดถึงสูทดำใส่ไปงานแต่งใส่ไปงานฉลองหรือว่าใส่เล่นๆเลยเนี่ยจริงๆแล้วทำได้นะแล้วก็ผมชอบมากๆเลยด้วยเพราะว่าคือผมรู้แหละว่าผมจะจัดการมันยังไงให้มันเหมาะกับตัวเองเนาะผมว่าสีดำมันเป็นสีที่สุขุมนะครับเท่ลึกลับแล้วก็มันท้าทายมากที่จะแต่งออกมาให้มันเอาอยู่อย่างล่าสุดเนี่ยคือผมก็กำลังทำสูตรดำให้ตัวเองอยู่เหมือนกันนะมันเป็นผ้าวูล 100% เลยสีดำสนิทเลยครับแต่ว่าถ้าลองดูใกล้ๆเนี่ยลายทอของผ้ามันจะเป็นลายคล้ายๆกับข้าวหลามตัดเล็กๆครับคือมันเป็นดำที่มี texture ดีเหมือนกันคือเราจะเห็นมันก็ตอนที่โดนไฟส่องมามันจะเห็นถึงความเงาแล้วก็ลวดลายของมันเป็น texture ที่ไม่ตะโกนดีคือจะแยกใส่เป็นแจ็คเก็ตใส่กับเดนิมเชิ้ตยีนคราม501กับบูทอย่างเงี้ยเฮ้ยก็ได้หรือว่าจะใส่ง่ายๆเลยถ้าใส่เป็นสูทก็ใส่กับเชิ้ตขาวไม่ผูกไทอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะผูกไทก็ลองใส่เป็นนิตไทดูไหมแค่เนี้ยมันก็จะห่างไกลจากลุคที่เป็นแบบบอดี้การ์ดแล้วนะครับคือสีดำเนี่ยเฮ้ยมันสตรองนะมันชัดเจนมันเข้มข้นมากๆแล้วก็นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบมันเนาะแต่สำหรับผมชอบครับชอบมากผมว่าในความชัดเจนนั้นมันเข้ากับอย่างอื่นได้ง่ายอย่างเช่นโลเฟอร์ดำเนี่ยผมเนี่ยโอ้โหบิ๊กแฟนเลยคือรู้ตัวอีกทีผมเนี่ยมีรองเท้าหนังสีดำเกินครึ่งเลยนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าใส่แล้วดูเหมือนไปทำงานด้วยนะครับลองลุยกับสีดำดูครับถ้าเกิดว่าอยากจะอัพสไตล์เกมนะโดยเฉพาะกับไอเทมที่เรามักจะเห็นว่าเฮ้ยมันมักจะเน้นสีสันอย่างเช่นแทนที่จะหาเสื้อฮาวายลายพร้อยมาใส่เนี่ยลองหา
เชิ้ตฮาวายที่เป็นสีดำเรียบๆสักตัวฮาวายขรึมๆนิ่งๆเลยมันหักกับความคาดหวังของคนดีอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ผมชอบมากๆหรือว่าแทนที่จะใส่เชิ้ตคาวบอยสีสดๆเนี่ยก็ลองหาเชิ้ตคาวบอยสีดำมาใส่ดูมันใส่ง่ายนะแล้วก็ไม่ดูเกินจริงเกินไปด้วยนะครับลองดูครับเปิดใจดูโดยเฉพาะคอคลาสสิกเมนส์แวร์เนาะรุ่นพี่ที่เคารพรักท่านหนึ่งของผมเนี่ยเคยบอกผมไว้ว่าคนที่ไม่ชอบใส่สีดำเนี่ยแต่ถ้าวันหนึ่งเราเห็นเขาใส่สีดำทั้งตัวแสดงว่าวันนั้นแหละเขาจะรุกคาดมันจริงไหมไม่รู้นะแต่ว่าผมเองเนี่ยโคตรชอบความรู้สึกนั้นเลยฮะคือเวลาเลือกเสื้อผ้าแมทชุดหรือว่าแม้แต่เลือกเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านนะครับคือผมรู้สึกว่าสีเนี่ยมันมักจะเป็นสิ่งแรกๆนะที่หลายคนเห็นแล้วก็หลายคนเนี่ยก็มักจะมองข้าม texture ไปเลยคืออยากจะบอกว่าจริงๆผิวสัมผัสเนี่ยมีผลกับความรู้สึกมากนะครับคือ texture อะสำหรับผมอะมันเหมือนเป็นขั้นกว่าของการทำสไตลิ่งอะใครที่ตามอเมริกาโน่เทสมาเนี่ยก็มักจะเห็นว่าผมเนี่ยจะชอบใส่ชุดที่มีโทนใกล้กันทั้งตัวเนาะคือเสื้อกับกางเกงเนี่ยใส่อยู่ในโทนที่มันใกล้กันแต่ว่าเราจะเล่นกับ texture ที่ต่างกันของพวกมันมากกว่าอย่างเช่น denim on denim เนาะอย่างชุดเนี้ยแค่เนื้อผ้าของ Lee Westerner กับ texture ของ Levi 505 ป้ายส้มเนี่ยมันก็สร้างมิติให้กับลุคนี้ได้มากเลยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นอินดิโก้ที่สีใกล้กันหรือว่าลุคโปรดของผมเลยเนี่ยคือขาวบนขาวสังเกตว่าขาวเนี่ยมันคล้ายกันนะแต่ว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันให้ texture ที่ต่างกันหมดเลยนะครับอย่างเช่นเชิ้ตลินินขาวข้างในก็เป็นเสื้อยืดผ้าบางสีขาวใส่กับยีนLevi 501 Super White แล้วก็ Converse ขาวครีม Made in Japan texture ของแต่ละอันเนี่ยมันต่างกันหมดเลยหรือว่าอย่างเนี้ย smock shirt สีขาวผ้าเก่าทอลายห่างๆหน่อยเนาะใส่กับกางเกงทหารเรือฝรั่งเศสที่เนื้อทอเนี่ยมันหยาบคล้ายกับกระสอบเลยไอตัวเนี้ยใส่กับสนิเกอร์ German Army Trainer หนังเรียบสีขาวคือเหมือนในคังคูไบแหละครับคือแม้แต่สีขาวเนี่ยมันก็มีหลายเฉดของความขาวนะแล้วก็มีหลาย texture ด้วยขาวแต่คนละขาวเดียวกันนะขาวแบบไหนขาวแบบสำลีขาวแบบกระดาษหรือว่าขาวแบบหิมะหรือว่าจะขาวแบบขนหงส์จะใช้กับดาร์กโทนก็ได้นะครับอย่างเช่นฮาวายดำเรยอนเนื้อเนียนๆเนี่ยใส่กับซูเปอร์แบ็กสีเฟดๆเนื้อหยาบๆหน่อยเนี่ยหรือว่าจะเป็นเชิ้ตคาวบอยเรยองเด้งๆเนาะอันเดอร์เชิ้ตเนี่ยก็จะเป็นคอตตอนสีเทาดำนะครับแล้วก็ใส่กับสแลกสีดำถ่านหินงานวินเทจญี่ปุ่นเนื้อหยาบหน่อยแบบวูโพลีครับตัดอารมณ์ด้วยกุชชี่มอคคาซินสีดำคือดำทั้งตัวคือแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยการเล่นกับ texture เนี่ยมันสนุกกว่าการเล่นกับสีอีกนะครับหรืออีกหนึ่งไอเดียแล้วกันครับเล่นกับสีน้ำเงินในโทนแล้วก็ texture ที่มันต่างกันอย่างเช่นcotton twill shirt ใส่กับ wool silk hopsack blazer pure silk polka dot tie เงาเลยกับ slack wool stripe แล้วก็ one piece slip on สีกรมท่าคือมันอาจจะไม่ใช่โทน on โทนแบบน้ำเงินเดียวกันทั้งตัวนะแต่ว่าแค่อยากจะ remind เอาไว้นะครับว่าอย่ามองข้ามเรื่องผิวสัมผัสของไอเทมแต่ละชิ้นนะครับมันให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างแล้วก็ลึกซึ้งมากๆนะฮะอย่างเวลาเลือกผ้าตัดสูตรก็เหมือนกันนะครับอย่ามองข้ามเรื่อง texture อย่างสูตรแต่งงานของผมสีครีมเนี่ยโอเคผมมีในใจละว่าผมอยากได้ครีมในโทนนี้นี่แหละแต่จะเอา texture แบบไหนล่ะแบบ Irish linen แบบ cotton แบบ gabardine แบบ fresco แบบลินินวูลซิลผสมกันหรือว่าเฮ้ยอยากจะได้เนื้อเงาแต่ว่าจะเอาเงาแบบไหนเงาแบบ worsted wool เงาแบบเพียวซิลหรือว่าจะเป็นเงาแบบโมแฮร์คือครีมเดียวกันแต่ texture ต่างกันเนี่ยมันให้อารมณ์ที่ต่างกันมากๆเลยนะครับดังนั้นเรื่อง texture เนี่ยมันมีบทบาทมากๆเลยนะฮะแล้วก็เวลาแมทช์เนี่ยครับอย่าคิดถึงแค่เสื้อผ้านะแต่ว่าอย่าลืมความหยาบกร้านของหนวดเคราหรือว่าความเงาสลวยของเส้นผมเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่น่าคิดนะครับผมอย่ามองข้ามมันไปคือเรื่องแบบนี้ไม่มีถูกมีผิดหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไรออกไปมากกว่านะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Style Opinion ผมว่าคลิปวันนี้เนี่ยมันเป็นการแชร์ทริคแล้วก็เปิดมุมมองเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวเน้นๆเลยนะฮะแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับไม่ต้องเชื่อทั้งหมดเนาะแค่ลองหยิบเอาบางสิ่งมาเป็นไกด์แล้วก็ลองสร้างวิธีใหม่ๆที่มันเหมาะกับสไตล์ของตัวเองขึ้นมาสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรองเท้า Yuke10 One Piece Slip On เนี่ยก็ลองเข้าไปสอบถามได้ทาง Official Account ของ Talisman BKK นะฮะหรือไม่ก็ลองเข้าไปลองของจริงเลยได้ที่ร้าน Talisman BKK นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่สาทรซอย1นี่เองนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะให้กับทางช่องหน่อยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากมีความคิดเห็นยังไงเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับประเด็นในวันนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะฮะคืออยากอ่านมากๆการได้รับฟีดแบ็ก
หรือว่าการได้พูดคุยกับผู้ชมโดยตรงเนี่ยมันคือกำลังใจที่มีความหมายมากๆเลยกับคนทำนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่รับชมกันมาจนจบเนาะแล้วก็สำหรับตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรเนี่ยก็ขอฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ